นี่สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ที่ทำแบบล็อกเล็กเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่หลังบ้านข้างๆบ้านแม่ย่านะคะก็จะมาเก็บนี่นะเก็บฟูกิไปทำอาหารเย็นให้ลุงกินนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นฟูกิแบบใบใหญ่นะเนี่ยกินใหญ่ๆแบบนี้เลยฮะกินนะนี่จ้ะก้านใหญ่ๆนะจ๊ะเรามาเก็บกันวันนี้จ้ะเอาสักไม่ต้องเอาเยอะเพราะว่าก้านใหญ่เอาก้านทิ้งแถวนี้แหละอันนี้น่าจะเป็นงวดสุดท้ายแหละเพราะว่าแก่แหละดูนี่ร่องรอยลุงมาเก็บวันก่อนนะก้านนี้ใหญ่มากเลยลุงมาตัดเห็นไหมตัดก้านนี้ต่อนี่ค่ะก้านใหญ่นะบรรยากาศหลังสวนจ้ะตรงนี้แม่แต่ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะมีทั้งปักป่ามีทั้งผักปลูกเองนะคะนี่ตามฤดูกาลเลยจ้ะต้องดูกล้องไปพร้อมすごいですね。คนบ้านนู้นกันนี่ค่ะตัดเพลินเดี๋ยวเราไปลอกเปลือกออกเนาะโอ้โหกล้องแบบข้างบนแบบสูงมากเลยลองนิดนึง ไม่สมดุลเลยเป็นทั้งตากล้องเป็นทั้งแล้วก็จะประมาณนี้นะนี่ค่ะโอเคค่ะเพื่อนวันนี้เราก็ประมาณนี้โอเคแหละกินแค่มื้อนี้มื้อเดียวเนาะวันต่อวันเราไม่ต้องแบบเก็บเยอะเพราะว่าอยู่ตรงนี้เรามาเก็บแบบสดๆดีกว่าอะไรเงี้ยนี่สดๆถ้าอยากกินอ่ะนะเราไม่ได้ไปป่าไปดงนี่โอเคเดี๋ยวเราไปลอกทำอาหารกันเลยจ้ะนี่ไปต้มนะจ๊ะเดี๋ยวพาคือจังไปเดินออกกำลังกายสักนิดนึงก่อนคือจังก็ตาไม่ค่อยมองเห็นนะแต่ว่าต้องพาเดินออกกำลังกายเพราะว่าเพื่อสุขภาพเนาะโอเคพาไปถ่ายไปอะไรเงี้ยไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ครัวนะคะ let's go ผักชนิดหนึ่งนะเพื่อนเป็นผักมิสึนะนะกินได้นะมันจะมีมิสึแปลว่า3ใช่ไหมเห็นไหมมันจะมี3ใบเห็นเพื่อนนี่ค่ะกินได้
กลิ่นจะแรงนิดนึงอ่ะคล้ายๆต้นเซรินั่นแหละกลิ่นเหมือนเซริอะแต่ว่ามันไม่ใช่คนละพันธุ์คนละอย่างนะคะตอนนี้สวนแม่ย่าก็ดอกไม้ก็เริ่มล้มหายตายจากไปแล้วนะคะเหลือแต่ดอกสีม่วงๆเนี่ยดอกสีม่วงเนี่ยสวยดีเหมือนกันนะเวลามันไปแบบมันพันกับสีเขียวสวยมากเลยธรรมชาติเนาะจ้าปอกลอกออกจ้าต้มจนสุกแบบพอดีนะประมาณของการเอาประมาณนี้นะก็ออกแข็งๆหน่อยเสร็จแล้วก็เอามาผัดนะคะมาผัดนี่ใส่น้ำมันเยอะๆหน่อยคราวที่แล้วใส่น้ำมันน้อยใส่น้ำมันใส่ฟูกิไปผัดใช่เลยจ้าอาหารญี่ปุ่นนี่โชยุซอสถั่วเหลืองญี่ปุ่นนะคะใส่ผงลาโฮมดาชิใส่น้ำตาลหวานนะคะนิดหน่อยเอามือไปจับง่ายๆนะจ๊ะไปนะจ๊ะนี่จ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านี่ฟูกิของเรานะคะก็กรุบๆนะคะอร่อยค่ะนี่ค่ะวิธีทำก็ง่ายๆนิดเดียวนะคะของเราวันนี้อาหารเย็นของเราก็จะมีอันนี้ลุงซื้อซาชิมิมาซื้อปลาดิบมานะคะแล้วก็การทำตำแตงค่ะนี่ค่ะแล้วก็แตงดองนะคะแตงดองโอเค